Walk Week EP 5 ค่ะหลังจากนิทรรศการจบลงเมื่อปลายสัปดาห์ที่แล้วนะคะเราก็เข้าไปจัดการเคลียร์ของแพ็คของจัดการเอกสารอะไรทั้งหมดเรียบร้อยแล้วนะคะก็ขอบคุณทีมงาน MassSkill อีกครั้งนะคะให้ความช่วยเหลือดีมากๆเลยนะคะตั้งแต่กระบวนการแรกจนกระบวนการสุดท้ายเลยค่ะแล้วก็หลังจากนี้เราก็จะเข้าลูปการทำงานปกติแล้วแหละนี่ก็ผ่านมาครึ่งปีแล้วเนาะพอย้อนกลับไปนะคะครึ่งปีแรกสิ่งที่เราทำมาตั้งแต่ต้นปีเนี่ยก็มีอะไรพิเศษหลายอย่างเลยทั้งการเตรียมงานของนิทรรศการเดี่ยวที่เพิ่งผ่านมาอันนี้นะคะแล้วก็มี Group Exhibition Dinosaur and Friends ที่ขอนแก่นแล้วก็มี Group Exhibition ของ OBJ ที่เป็น Art in Hotel นะคะก็เป็นแบบเอางานไปรวมกับเพื่อนๆศิลปินท่านอื่นแล้วก็จัดแสดงวางในโรงแรมเนาะแล้วก็มีงานคอลแลบกับป่านวูดยูไมนะคะซึ่งก็จัดแสดงที่ขอนแก่นเช่นเดียวกันแล้วก็มีคอลแลบอีกอันนึงเมื่อตอนต้นปีเป็นคอลแลบกับแบรนด์วานิลินนะคะตอนนี้งานที่ขอนแก่นก็ยังแสดงอยู่นะคะถ้าใครอยู่แถวๆนั้นก็ฝากไปเยี่ยมชมได้นะคะที่โรงแรมแอดลิปขอนแก่นสนุกสนานมากนะคะแป๊บเดียวผ่านมาครึ่งปีแล้วหลังจากนี้ก็จะเข้าสู่ลูปการทำงานปกติแล้วแหละป่ะลุยค่ะ
นได้หนังสือมาเล่มหนึ่งนะคะจาก Another Story ตรงเชลฟ์ที่เป็นซีดีรวบรวมประวัติและผลงานของศิลปินหลายๆคนนะคะซึ่งเล่มที่เราเลือกมาเนี่ยก็คือเล่มนี้ Magritte นะคะก็คือเป็นประวัติและรวบรวมผลงานแรงบันดาลใจเบื้องหลังและแนวคิดของศิลปินท่านนี้นะคะซึ่งเรเน่ มาร์กริตเนี่ยก็เป็นหนึ่งในศิลปินคนหนึ่งที่เราแบบชอบมากๆเลยนะคะในผลงานของเขาก่อนหน้านี้เราก็ได้หยิบผลงานของเขามาตีความในแบบของเราหลายชิ้นเลยคิดว่าผลงานที่ทุกคนน่าจะคุ้นตามากที่สุดน่าจะเป็นภาพนี้แต่ผลงานที่ทำให้เราได้รู้จักเขาเนี่ยก็คือภาพนี้ค่ะเป็นภาพไปป์ที่ถูกเขียนกำกับเอาไว้ใต้ภาพว่านี่ไม่ใช่ไปป์ซึ่งในเวลานั้นเนี่ยภาพนี้มันทำให้วงการศิลปะเนี่ยสั่นสะเทือนเลยเกิดคำถามขึ้นมากมายว่านี่แล้วมันคืออะไรเรเน่กำลังทำอะไรอยู่ทำไมนี่ถึงไม่ใช่ไปป์ล่ะส่งผลให้เกิดการตั้งคำถามการตีความอะไรเยอะแยะซึ่งพอไปถามเรเน่ว่าทำไมนี่ถึงไม่ใช่ไปป์เรเน่ตอบแค่ว่าก็มันเติมยาสูบลงไปไม่ได้นี่ซึ่งเราต้องมองว่าผลงานและแนวคิดเนี้ยมันถูกสร้างขึ้นเมื่อ100 ปีที่แล้วนะคะในเวลานั้นมันไม่เคยมีอะไรแบบนี้เกิดขึ้นมาก่อนก็เลยถือว่าเป็นการแบบเขย่าวงการและเขย่าความคิดของศิลปินแล้วก็นักคิดในเวลานั้นมากๆเลยซึ่งพอเราได้มาเห็นผลงานอื่นๆของเขาอีกเนี่ยเราก็รู้สึกว่าโอ้โหงานหลายๆชิ้นของเขานี้แบบมันโดนใจเรามากๆเลยดูสิมันมีความล้ำความลึกลับและความสนุกในการมองภาพแล้วพอเห็นเล่มนี้อยู่บนชั้นก็หยิบมาโดยไม่ลังเลเลยค่ะลองเปิดดูคร่าวๆแล้วคิดว่าน่าจะได้เรียนรู้อะไรจากชีวิตของเรเน่ มาร์กริตอีกเยอะเลยหลายๆคนอาจจะคิดว่าเอ๊ะเรายังจะต้องซื้อหนังสือกันอยู่อีกหรอยิ่งเป็นหนังสือประวัติหรือว่าภาพผลงานเนี่ยในอินเทอร์เน็ตก็มีเยอะแยะเลยใน YouTube ก็มีคนเล่าประวัติของเขาอยู่เยอะแยะข้อดีของหนังสือเนี่ยนะคะนอกจากมันจะสามารถสัมผัสและจับต้องได้แล้วอะหลายๆครั้งที่เราหาภาพผลงานของศิลปินที่ดังๆในอินเทอร์เน็ตเนี่ยบางครั้งเราไม่แน่ใจหรอกนะว่าภาพนั้นคือภาพต้นฉบับจริงๆหรือเปล่ายิ่งเป็นศิลปินดังๆอะมันจะมีการวาดซ้ำเกิดขึ้นเยอะใช่ไหมบางครั้งภาพที่ชัดที่สุดและคนเอาไปใช้ต่อเยอะที่สุดมันอาจจะเป็นภาพที่ถูกรีโปรดิวซ์ขึ้นมาหรือมีการดัดแปลงบางส่วนเวลาที่เราจะหาภาพออริจินอลเนี่ยมันยากเหมือนกันนะที่เราจะมั่นใจได้ว่านั่นคือภาพออริจินอลจริงๆนอกจากว่ามันจะมาจากพิพิธภัณฑ์ของศิลปินท่านนั้นหรือว่าในบทความที่มีการรับรองแต่ถ้ามันเป็นรูปแบบหนังสือเนี่ยเราก็เชื่อมั่นได้ว่าผู้เขียนเนี่ยเขาทำหน้าที่นั้นมาเรียบร้อยแล้วก็ยังมีขั้นตอนของลงพิมพ์และบรรณาธิการที่จะช่วยกรองเรื่องนี้มาอีกทีหนึ่งนอกจากความถูกต้องของภาพแล้วก็ยังเป็นเรื่องของประวัติเรื่องแนวคิดอะไรที่เขาจะต้องกลั่นกรองมามากกว่าการที่เขียนลงไปในอินเทอร์เน็ตที่บางครั้งเราอาจจะไม่แน่ใจหรอกว่าบทความนี้เราเชื่อถือได้มากน้อยแค่ไหนและยิ่งพอเป็นเล่มของเรเน่เนี่ยนะคะเราเห็นหลายภาพในเล่มนี้เลยที่เราไม่เคยเห็นในอินเทอร์เน็ตอย่างอะไรแบบนี้บางภาพเราอาจจะเคยเห็นก็ได้แต่เขาไม่ได้ให้เครดิตไว้อะไรเงี้ยนะคะก็รู้สึกว่าการมีหนังสืออะไรแบบนี้ไว้ในบ้านอ่านเป็น reference หรือว่าเติมเชื้อไฟให้แรงบันดาลใจยังเป็นเรื่องสำคัญมากๆอยู่นะคะแต่เสียดายอย่างหนึ่งตรงที่หนังสือดีๆที่มีอยู่ตอนนี้หลายๆเล่มยังไม่ถูกนำมาแปลเป็นภาษาไทยยังต้องใช้วิธีการนำเข้าแล้วก็ราคาค่อนข้างสูงอยู่เลยอาจจะทำให้การเข้าถึงเนี่ยมันยังยากอยู่นะคะแต่เรายังฝันถึงการสนับสนุนให้มีการรวบรวมผลงานดีๆมาจัดพิมพ์และแปลเป็นภาษาไทยหรือแม้กระทั่งการมีห้องสมุดประจำเมืองประจำชุมชนที่ทำให้ผู้คนสามารถเข้าถึงสิ่งเหล่านี้ได้ง่ายมากขึ้นนะคะถ้าได้อยู่ในเมืองแบบนั้นมันน่าจะดีมากๆเลย
ว่าสัปดาห์นี้เรากำลังทำอะไรอันนี้ที่กำลังทำอยู่คือกำลังจะกลายเป็นรถไถค่ะรถไถของเจ้าหมูน้อยที่กำลังแอบงีบระหว่างพักกลางวันนะแอบงีบข้างๆรถไถเจ้าหมูน้อยพิกกี้บอยแล้วก็อันนี้คาแรคเตอร์ใหม่เป็นคุณแกะค่ะคุณแกะตอนแรกจะให้ถือบัวรดน้ำต้นไม้แต่ว่าอาจจะเปลี่ยนเป็นดอกไม้แล้วก็พี่หมีบูบูค่ะพี่หมีบูบูนักปลูกต้นไม้สะพายกระเป๋าที่เก็บเมล็ดพันธุ์แล้วก็ถืออุปกรณ์ปลูกต้นไม้และไฮไลท์ประจำสัปดาห์นี้น่าจะเป็นตัวนี้แหละชินจังหมาชิบะนะคะหนุ่มน้อยผู้ดูแลฟาร์มไก่มีกุ๊กไก่เกาะอยู่ที่หัวระหว่างที่ไปเก็บไข่ตอนนี้ยังไม่ได้ติดกาวเดี๋ยวลงสีก่อนแล้วก็ค่อยติดกาวให้เรียบร้อยค่ะแมวทะลุเพดานค่ะฝีมือใครคะคุณทำอะไรลงไป